วัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่การเจาะลึกเรื่องราวของเราในวันนี้นะครับถ้าพูดถึงวัตถุดิบที่อยู่คู่ครัวไทยมาอย่างยาวนานหลายคนคงนึกถึงพืชใบเขียวๆที่หาได้ง่ายตามตลาดหรือแม้แต่ริมรั้วหน้าบ้านวันนี้ครับจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับต้นไม้เล็กๆชนิดนี้ในมุมมองที่ลึกซึ้งขึ้นกว่าเดิมมาเริ่มเจาะลึกเรื่องราวของกระเพราต้นเล็กข้างครัวที่ทุกบ้านควรปลูกไว้กันเลยครับแต่ก่อนอื่นเลยผมมีคำถามที่น่าสนใจมากมาเปิดประเด็นครับทำไมต้นกะเพราธรรมดาถึงควรมีติดบ้านแทบทุกหลังหลายท่านอาจจะคิดว่าแม่กะเพราก็แค่ผักโรยหน้าหรือเป็นแค่เมนูสิ้นคิดเวลาสั่งอาหารใช่ไหมครับแต่ความจริงแล้วกะเพราเป็นฮีโร่ที่ถูกมองข้ามอย่างแรงเลยครับมันเป็นมากกว่าผักในกระทะแต่มันคือตัวแทนของความอยู่รอดเป็นพืชที่ซ่อนเรื่องราวทางวัฒนธรรมที่ยิ่งใหญ่เอาไว้ภายใต้ใบเล็กๆเหล่านี้ครับเข้าสู่ส่วนแรกกันครับกับหัวข้อตำนานราชินีสมุนไพรเชื่อไหมครับว่ากะเพราเนี่ยไม่ได้เพิ่งเกิดมาพร้อมกับร้านอาหารตามสั่งนะครับการเดินทางของมันยาวนานมากย้อนกลับไปตั้งแต่ยุคโบราณในอินเดียและเอเชียใต้กะเพราถูกยกย่องให้เป็นพืชศักดิ์สิทธิ์ที่เรียกว่าตุลสีครับซึ่งผูกพันกับความเชื่อในศาสนาฮินดูและตำราแพทย์อายุรเวทจนได้ฉายาว่าเป็นราชินีแห่งสมุนไพรเลยทีเดียวทีนี้ขยับมาที่บ้านเราครับข้อมูลที่น่าทึ่งมากคือในจดหมายเหตุของซิโมงเดลาลูแบร์เมื่อปีพุทธศักราช 2230 สมัยอยุธยาได้มีการบันทึกถึงผักชนิดนี้เอาไว้แล้วแปลว่ากะเพราอยู่คู่คนไทยมาไม่ต่ำกว่า 333 ปีแล้วนะครับและจุดเปลี่ยนสำคัญก็มาถึงในช่วงปี 2500 ที่เมนูผัดกะเพราเริ่มฮิตระเบิดจากการดัดแปลงเทคนิคการผัดไฟแรงแบบจีนใส่เนื้อสัตว์ซีอิ๊วดำและโยนใบกะเพราลงไปดับคาวจนกลายเป็นเมนูอมตะยอดฮิตตลอดกาลครับมาถึงส่วนที่2นะครับกะเพราแดงและขาวต่างกันอย่างไรโดยทั่วไปในบ้านเราจะเจอกระเพราอยู่2สายพันธุ์หลักๆครับเริ่มที่กระเพราแดงก่อนสังเกตง่ายมากลำต้นจะมีสีแดงอมม่วงใบเล็กๆแล้วก็มีขนปกคลุมจุดเด่นคือกลิ่นครับกลิ่นมันจะฉุนแรงรสชาติเผ็ดร้อนสะใจในวงการเชฟรู้กันดีเลยครับว่ากระเพราแดงเหมาะสุดๆกับการเอาไปผัดกับเนื้อสัตว์ใหญ่เพราะดับกลิ่นคาวได้ชะงัดนักส่วนกระเพราขาวลำต้นจะสีเขียวใบใหญ่กว่ากลิ่นจะหอมนวลๆละมุนกว่าไม่ฉุนกระแทกจมูกจนเกินไปและที่สำคัญคือสำหรับคนปลูกแล้วกระเพราขาวเติบโตและดูแลรักษาง่ายกว่ากระเพราแดงเยอะเลยครับภาพที่เห็นนี้คือกระเพราขาวครับส่งพุ่มจะสวยงามใบสีเขียวสดใสเลยทีเดียวทีนี้สิ่งที่ทำให้กระเพรามีกลิ่นหอมและรสเผ็ดร้อนเป็นเอกลักษณ์ไม่ว่าจะเป็นแดงหรือขาวก็คือสารน้ำมันหอมระเหยในใบที่ชื่อว่ายูจินอลครับลองจินตนาการภาพตามนะครับเวลาที่เราเดินไปยืนอยู่หน้าแปลงกะเพราเด็ดใบสดๆมาขยี้เบาๆที่ปลายนิ้วแล้วสูดกลิ่นเข้าเต็มปอดกลิ่นฉุนแกมเผ็ดร้อนนั่นแหละครับคือเสน่ห์ทางธรรมชาติที่ไม่มีใครเรียนแบบได้ส่วนที่3ครับทำไมทุกบ้านควรปลูกและมีข้อควรระวังอะไรบ้างเอาละครับมาดูข้อดีกันก่อนกะเพราเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นพืชที่เกิดมาเพื่อวิถีชีวิตคนยุคนี้สุดๆครับเพราะมันปลูกง่ายมากมันต้องมีที่ดินเป็นไร่ๆหรอกครับแค่มีระเบียงคอนโดเล็กๆก็ปลูกในกระถางได้สบายและข้อดีที่ผมชอบที่สุดคือยิ่งเด็ดยอดมันยิ่งแตกกิ่งใหม่ครับแปลว่าเราเก็บกินได้เรื่อยๆช่วยประหยัดเงินค่ากับข้าวในครัวได้ดีเยี่ยมแถมยังได้ผักที่สดสะอาดปลอดภัยไว้ทำอาหารได้บ่อยเท่าที่ต้องการอีกด้วยครับแต่เดี๋ยวก่อนครับเราต้องมองตามความเป็นจริงด้วยมันมีข้อควรระวังเหมือนกันกะเพราต้องการแดดจัดนะครับถ้าเอาไปหลบในร่มขาดแดดต้นมันจะยืดชะลูดและใบจะไม่หอมเลยส่วนการรดน้ำถ้ารดจนดินแฉะเกินไปรากเน่าแน่นอนครับและประเด็นสำคัญกะเพราไม่ใช่ต้นไม้เวทมนต์นะครับมันไม่ใช่พืชไล่แมลงสารพัดนึกหรือยารักษาโรคครอบจักรวาลและขอเบรกตรงนี้แรงๆเลยว่าผัดกะเพราเนี่ยจะไม่ดีต่อสุขภาพเลยนะครับถ้าเราเล่นสาดน้ำมันน้ำปลาและน้ำตาลลงไปในกระทะแบบจัดเต็มขนาดนั้นส่วนที่4แล้วครับเคล็ดลับปลูกกะเพราให้กินได้นานๆสำหรับคนที่อยากลองปลูกนี่คือ5ขั้นตอนสำคัญครับฟังให้ดีนะครับ 1. เตรียมดินร่วนผสมปุ๋ยคอกเก่าๆเน้นให้ระบายน้ำได้ดี 2. ตำแหน่งปลูกสำคัญที่สุดต้องวางในจุดที่รับแดดจัดๆ 6-8 ชั่วโมงเต็มๆกะเพราชอบแดดครับ 3. รดน้ำให้ชุ่มแต่อย่าแฉะและเคล็ดลับข้อ4กับ5นี่แหละครับคือไม้ตายหรือที่หลักวิชาการเรียกว่ายุทธศาสตร์การตัดแต่งครับกฎเหล็กเลยนะห้ามเด็ดแค่ใบให้ใช้วิธีเด็ดยอดเพื่อบังคับให้ต้นส่งฮอร์โมนไปกระตุ้นตาข้างให้แตกกิ่งใหม่เป็นพุ่มหนาและข้อ5เมื่อไหร่ที่เห็นต้นเริ่มแทงช่อดอกต้องตัดดอกทิ้งทันทีครับเพราะถ้าปล่อยให้ออกดอกพืชจะเข้าใจว่าถึงเวลาขยายพันธุ์แล้วฉันจะตายแล้วนะต้นมันจะเริ่มโทรมครับการตัดดอกทิ้งคือการหลอกให้พืชโตทางใบต่อไปทำให้เราเก็บกินข้ามปีได้สบายๆเลยล่ะครับ
ส่วนที่ 5 ครับ ความมั่นคงทางอาหารข้างบ้าน ผมอยากให้ทุกคนลองฟังประโยคนี้ดูนะครับ ในความเห็นของผมกะเพราเป็นพืชที่สะท้อนความมั่นคงทางอาหารระดับครัวเรือนได้ดีมาก เพราะมันไม่หรูไม่แพง แต่วันที่ไม่รู้จะกินอะไร ต้นเล็กๆ ข้างบ้านอาจกลายเป็นคำตอบของมื้อเย็นได้ทันที ประโยคนี้อธิบายจิตวิญญาณของกะเพราได้ดีที่สุดเลยครับ ในยุคที่ข้าวยากหมากแพง หรือในวันที่เราเหนื่อยล้าจากงานจนไม่อยากออกไปไหน แค่เดินไปเด็ดยอดกะเพราสดๆหน้าบ้านมาคั่วกับเนื้อสัตว์ที่เหลือติดตู้เย็น แค่นี้เราก็ได้อาหารจานร้อนที่อิ่มท้องและชูใจแล้วครับ นี่แหละครับคือความมั่นคงทางอาหารที่แท้จริงและจับต้องได้ในทุกๆวัน สรุปภาพรวมทั้งหมดที่เราคุยกันมานะครับ สิ่งที่อยากให้ตดจำก็คือกระเพราไม่ใช่แค่ผักใบเขียวที่เอาไว้โรยหน้ากระทะนะครับ แต่มันคือพืชอัศจรรย์ต้นเล็กๆ ที่เชื่อมโยงเอารสชาติอาหารสรรพคุณสมุนไพรรากเหง้าทางวัฒนธรรมที่ยาวนานนับพันปี และการเอาชีวิตรอดที่แสนจะเรียบง่าย มารวมไว้ด้วยกันในต้นเดียวได้อย่างสมบูรณ์แบบครับ ก่อนที่เราจะจบการเจาะลึกข้อมูลในวันนี้ อยากจะชวนทุกคนมาคุยกันหน่อยครับ ตอนนี้ที่บ้านของแต่ละท่าน ปลูกกระเพราแดงหรือกระเพราขาวกันอยู่ครับ คิดว่าแบบไหนมีกลิ่นหอมโดนใจมากกว่ากัน และสุดท้ายถ้ามีพื้นที่จำกัดมากๆ ให้เลือกปลูกพืชกินได้แค่ต้นเดียวติดบ้านไว้ กระเพราจะเป็นคำตอบนั้นไหมครับ ลองคอมเมนต์แชร์ประสบการณ์การปลูกผักให้เราฟังหน่อยนะครับสำหรับวันนี้หวังว่าทุกคนจะได้มุมมองใหม่ๆเกี่ยวกับพืชใกล้ตัวชนิดนี้กลับไป แล้วพบกันใหม่ในสารคดีเรื่องหน้าสวัสดีครับ